กาลครั้งหนึ่งมีคุณลุงคนหนึ่งในวัยหนุ่มเขาเคยเป็นหัวหน้าคนงานในเหมืองทองคำเป็นตำแหน่งที่ทั้งมีเกียรติและมีรายได้ดีมากทุกเดือนเงินเดือนของเขาก็มากพอจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายถ้าหากเขารู้จักเก็บออมไว้บ้างคงมีเงินทองเหลือเก็บมากมายแต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นใครมาขอหยิบยืมก็มักจะให้ไปโดยไม่คิดมากเพื่อนฝูงมากมายแวะเวียนเข้ามาหาและเขาก็เลี้ยงดูพวกเขาอย่างเต็มที่ ชีวิตช่วงนั้นช่างมีความสุขสนุกสนานไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลเขารู้สึกว่ามีเพื่อนมากมายคำว่าเหงาไม่เคยอยู่ในหัวของเขาเลยแต่เวลาก็หมุนผ่านไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งวันหนึ่งเขาอายุมากขึ้นและต้องเกษียณอายุจากงานที่เหมืองทองคำช่วงเวลานั้นเองที่เขาได้หันกลับมามองชีวิตตัวเองอย่างจริงจังแล้วพบว่าเขาไม่มีเงินเหลือเลยแม้แต่บาทเดียวคุณลุงมีลูกอยู่5 คนเมื่อตัวเองไม่มีเงินไม่มีบ้านก็ต้องไปอาศัยอยู่กับลูกๆตามลำดับวันจันทร์เขาไปอยู่บ้านลูกสาวคนโตตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาแต่ไม่นานก็ถูกลูกเขยพูดจากกระทบกระเทียบทำไมคุณพ่อถึงไม่ไปบ้านลูกคนอื่นบ้านผมจะทำอะไรก็อึดอัดจริงๆคุณลุงได้ยินก็รู้สึกไม่สบายใจวันอังคารเขาย้ายไปอยู่บ้านลูกชายบ้างพอถึงเวลาอาหารหลานสาวที่นั่งอยู่ข้างๆก็บ่นขึ้นว่ารำคาญคุณปู่จังเลยกับข้าวที่หนูชอบคุณปู่ก็ทานหมดทำไมไม่ไปอยู่บ้านคนอื่นบ้างนะลูกสะใภ้ที่นั่งอยู่ก็ไม่ได้พูดห้ามอะไรเพียงแต่นั่งเงียบราวกับเห็นด้วยวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์ทุกบ้านที่ไปอยู่ก็พบเจอแต่คำพูดถากถางลูกบ้างลูกเขยบ้างลูกสะใภ้บ้างหลานบ้างล้วนแต่เอ่ยวาจาเหน็บแนมแม้แต่คนที่เขาเคยเลี้ยงดูมาเองแท้ๆก็ยังมองเขาเป็นภาระแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกเขาต้องทนอยู่เช่นนั้นเพราะไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่บาทเดียววันหนึ่งเขานั่งทบทวนเรื่องราวของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจบางอย่างได้เขาเรียกลูกๆทั้ง5 คนมาพบกันจากนั้นก็พูดว่าพ่อจะไม่อยู่ที่นี่สัก2 ปีนะลูกลูกๆต่างมองหน้ากันด้วยความแปลกใจก่อนที่เขาจะอธิบายต่อเพื่อนพ่อที่เป็นเจ้าของเหมืองทองคำมาขอให้พ่อไปช่วยงานที่เหมืองพ่อก็จำเป็นต้องไปช่วยเขาจริงๆลูกๆได้ฟังก็พากันดีใจรีบสนับสนุนทันทีพากันพูดว่าพ่อไปเถอะอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ไม่มีใครสักคนที่บอกว่าอยากให้เขาอยู่ต่อ2 ปีผ่านไปคุณลุงกลับมาพร้อมกับลังเหล็กใบใหญ่ใบหนึ่งไปไหนก็ลากติดตัวไปด้วยลูกๆที่เห็นต่างสงสัยจึงพากันถามว่าพ่อเอาอะไรมาด้วยหรือคุณลุงยิ้มแล้วตอบว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายจากเหมืองทองคำถ้าใครดูแลพ่อจนถึงวาระสุดท้ายพ่อจะยกให้ทั้งหมดได้ยินเช่นนั้นลูกๆต่างตื่นเต้นรีบอาสาจะดูแลพ่อกันยกใหญ่วันจันทร์คุณลุงไปอยู่บ้านลูกสาวคนโตลูกเขยและหลานพากันเอาอกเอาใจบีบเฟ้นให้หาของกินดีๆมาให้วันอังคารลูกชายคนที่2มาตามให้ไปอยู่ด้วยพอถึงบ้านก็ได้รับการดูแลอย่างดีมีอาหารชั้นเลิศมีเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านให้เปลี่ยนวันพุธลูกสาวคนที่3ก็มารับตัวไปอีกทุกคนต่างแข่งขันกันเอาใจใส่ราวกับเขากลายเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในครอบครัวแต่ไม่ว่าจะไปอยู่ที่บ้านใครลังเหล็กใบนั้นก็ยังคงติดตัวไปเสมอเวลาผ่านไป7 ปีเห็นได้ใช้คุณลุงก็จากโลกนี้ไปในที่สุดหลังจากจัดงานศพเสร็จลูกๆทุกคนพากันมานั่งล้อมลังเหล็กด้วยใจระทึกลูกสาวคนโตเป็นคนเปิดฝาลังเหล็กออกข้างในมีผ้าขาวคลุมอยู่และมีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่เธอหยิบขึ้นมาอ่านแล้วน้ำเสียงก็เริ่มสั่นเครือถึงลูกๆที่รักทุกคนก่อนอื่นพ่อขอขอบคุณก้อนหินทุกก้อนในลังเหล็กใบนี้ที่ได้เลี้ยงดูพ่อจนถึงวาระสุดท้ายพ่อขอให้ลูกๆแบ่งหินกันไปคนละเท่าๆกันเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้รู้จักเก็บออมอย่าใช้ชีวิตอย่างพ่อที่ปล่อยให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้จากพ่อสิ้นเสียงอ่านทุกคนเงียบงันไม่มีใครเปิดลังเหล็กออกมาอีกเพราะรู้ดีว่าในนั้นมีเพียงก้อนหินธรรมดาเท่านั้นแต่ในใจก็รู้ดีเช่นกันว่าบทเรียนนี้จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตบทเรียนจากเรื่องนี้เงินทองหามาได้ควรรู้จักเก็บออมอย่าประมาทกับอนาคตอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครต้องการมิฉะนั้นเราอาจกลายเป็นเพียงภาระที่ไม่มีใครอยากดูแลในบั้นปลายชีวิต
Shadows crawl where light once stayed. Echoes linger, dreams decayed. Tears fall silent like the rain. A broken heart wears its stain. The clock ticks slow, the night won't end. No letters left for time to mend. The mirror shows a stranger's face, lost in time, lost in space. Oh, shattered pieces scattered wide, can't outrun the pain inside. The world spins on, but here I stay, in the ruins of yesterday.